ครับวันนี้มาชมความงดงามของต้นอโกนิมาเศรษฐีเรือนทองนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีฟอร์มต้นสวยนะครับแล้วก็มีใบสวยงามนะครับเป็นไม้นะครับที่ใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนได้ดีทีเดียวนะครับทำให้มีความร่มรื่นและมีออกซิเจนนะครับที่ทำให้อากาศสดชื่นได้นะครับต้นอะโกนิมาเศรษฐีเรือนทองหรือเศรษฐีโพธิ์ทองนะครับเป็นไม้มงคลที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับในปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นต้นลูกนะครับไซส์ขนาดเล็กนะครับต้นอะโกนิมาเศรษฐีเรือนทองนะครับจะมีใบสวยงามนะครับมีลวดลายนะครับถ้าโตมากๆก็จะมีลายของใบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ